ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดนาป่าพงวันนี้จะให้ดูพระสูตรเกี่ยวกับสัพปุรุษที่พระองค์เปรียบเหมือนมหาเมฆพระศาสดาบอกมหาเมฆตั้งขึ้นเนี่ยก็ยังประโยชน์ให้ข้าวกล้างอกงามนะเลยพระองค์เปรียบเหมือนสัพปุรุษเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นในสกุลเนี่ยย่อมที่จะยังตระกูลนะให้เจริญงอกงามอยู่เย็นเป็นสุขนะบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรพระศาสดาบอกว่าภิกขุทั้งหลายสัพบุรุษเมื่อเกิดในสกุลย่อมเกิดมาเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากนะคือแก่มารดาบิดาบุตรภริยาแก่ทาสกรรมกรคนรับใช้แก่มิตรสหายแก่สมณพราหมณ์ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนมหาเมฆยังข้าวกล้าทั้งปวงให้งอกงามชื่อว่าย่อมมีมาเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากฉันใดสัพบุรุษเมื่อเกิดในสกุลย่อมเกิดมาเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากคือแก่มารดาบิดาแก่บุตรภริยาแก่ทาสกรรมกรคนรับใช้แก่มิตรสหายแก่สมณพราหมณ์ฉะนั้นเหมือนกันพระองค์ตรัสต่อว่าสัพบุรุษผู้ครอบครองโภคทรัพย์เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมากเทวดาย่อมรักษาเขาผู้อันธรรมะคุ้มครองเป็นพหูสูตรสมบูรณ์ด้วยศีลและความประพฤติเกียรติย่อมไม่ละเขาผู้ตั้งอยู่ในธรรมใครจะสามารถติเตียนเขาผู้ตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลมีวาจาสัตย์มีหิริในใจเปรียบเหมือนแท่งทองชมพูนุชแม้เทวดาก็ชมแม้พรหมก็สรรเสริญเขาทั้งพรหมทั้งเทวดาเลยสรรเสริญนะสัพบุรุษนะดังนั้นคนดีเนี่ยเขาเกิดมาก็เกิดมาแต่กรรมนั่นแหละเพราะว่าทำกรรมดีมาก่อนนะเพราะว่ากายเนี่ยเป็นกรรมเก่านะกายนี้เป็นกรรมเก่าดังนั้นเพราะเหตุแห่งกรรมเก่าที่เราได้ทำเอาไว้เนี่ยอุปนิสัยเก่าที่เราสร้างมานะนำพาให้มโนเนี่ยโน้มเข้าไปหาธรรมารมณ์นะธรรมังที่ดีแล้วก็เหมือนเมล็ดพืชที่ตกลงไปในผืนนานะที่มันดีนะแล้วก็เจริญงอกงามขึ้นมาดังนั้นเวลาพวกเราสร้างเหตุปัจจัยอะไรก็ตามเนี่ยก็พยายามสร้างเหตุที่ดีให้มากกว่าเหตุที่ไม่ดีนะถ้าเหตุที่ไม่ดีก็ให้น้อยแล้วก็ไม่ให้มีเลยก็จะดีที่สุดนะและถ้าไม่มีเท่าปลายขนทรายไปสัมผัสบุคคลนั้นก็จะปรินิพพานในปัจจุบันทีนี้ลักษณะของผู้เป็นสัพบุรุษในตรงนี้ที่พระองค์ตรัสไว้ก็คือตั้งอยู่ในธรรมะนะคือมีความสมบูรณ์ด้วยศีลมีวาจาสัตย์มีหิริในใจหิริคือความละอายจริงเขาก็มีคุณสมบัติขนาดเนี้ยนะก็สามารถเป็นที่ชื่นชมของเทวดาและก็พรหมได้แล้วแล้วก็จะยังประโยชน์เกื้อกูลยังประโยชน์เกื้อกูลให้กับใครนะให้แก่มารดาให้แก่บิดาให้แก่บุตรนะให้แก่ภรรยา
ให้แก่ทาสกรรมกรแล้วก็คนรับใช้แล้วก็มิตรสหายรวมไปถึงสมณพราหมณ์ด้วยนะดังนั้นสมณพราหมณ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับสัพบุรุษนะก็จะได้รับประโยชน์ด้วยประโยชน์ที่ได้ก็คือนะข้าบดีนะหรือบุตรข้าบดีเนี่ยก็จะเกื้อกูลด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชนะส่วนบรรพชิตเนี่ยพระผู้มีพระภาคก็ให้อนุเคราะห์ด้วยอะไรด้วยการให้ธรรมะซึ่งชื่อว่าเป็นการให้อมตะให้ความไม่ตายนั่นเองนะเรามาดูตรงนี้เราจะเห็นว่าไปเหมือนกับโสดาบันประเภทที่สองนะคือพวกโกลังโกละนะที่พระองค์บอกว่ากลับมาสู่สกุลหรือตระกูลเนี่ย2-3 ครั้งเป็นอย่างมากในนี้ก็ใช้คำว่ากูเลนะกูเลนะหรือตระกูลหรือสกุลนะซึ่งเคยบอกไปในครั้งก่อนว่าตัวกลับมาสู่สกุลเนี่ยก็คือตระกูลของมนุษย์นั่นเองนะกลับมาสู่ตระกูลของมนุษย์เท่ากับว่าโกลังโกละเนี่ยคือผู้ที่กลับมาสู่ตระกูลของมนุษย์เนี่ย2-3 ครั้งนะไม่เกิน3ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงคำว่าสกุลนะหรือตระกูลเนี่ยจะหมายถึงตระกูลของมนุษย์นะซึ่งเราไม่เคยเห็นตัวอย่างของตระกูลของเทวดาอย่างนี้นะอีกอันเนี่ยคำว่าเทวดาย่อมรักษาเขาผู้มีธรรมะคุ้มครองแล้วนะดังนั้นอันนี้เป็นความเกี่ยวข้องกับเทวดากับมนุษย์เนี่ยซึ่งจะมีในพระสูตรที่เราเจริญเมตตาอันนั้นพระศาสดาก็บอกว่าเทวดารักษานะดังนั้นการที่เทวดาเนี่ยจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเหตุปัจจัยหนึ่งก็คือเราเนี่ยตั้งอยู่ในธรรมดังนั้นถ้าเราตั้งอยู่ในธรรมเนี่ยเทวดาก็จะคุ้มครองและรักษาแต่นั่นก็คืออย่าไปมองว่าเป็นหน้าที่ของเทวดาที่เกิดมาแล้วต้องมาคุ้มครองหรือดูแลรักษาเรานะซึ่งถ้าเราไม่ตั้งอยู่ในธรรมเขาก็ไม่ได้มีความคิดที่จะเมตตาหรือช่วยเหลือประเด็นที่สองสัตว์โลกเนี่ยเป็นไปตามกรรมถึงแม้เขาอยากจะรักษาอยากจะดูแลเราเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้ากรรมของเราต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะเทวดาก็ไม่มีอำนาจที่จะดลบันดาลให้เราเป็นไปตามที่เขาปรารถนาได้นะดังนั้นก็ทำได้ระดับหนึ่งนิดๆหน่อยๆนะอย่าไปคิดว่าทุกอย่างเกิดจากการโดนบันดาลของเทวดาอย่างนี้นะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดเป็นอย่างนั้นไปอีกนะแล้วคุณธรรมของคนที่จะมีเทวดาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องมีคุณธรรมที่พอสมควรนะเป็นพหูสูตรสมบูรณ์ด้วยศีลและวัดเนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายอย่างเราไปดูคุณธรรมที่จะทำให้เป็นท้าวสักกะเนี่ยวัตตบท7 ประการแต่ละอันนี้ไม่ง่ายเลยนะเราพึงเลี้ยงมารดาบิดาจนตลอดชีวิตนะนี่ก็ยากข้อหนึ่งนะ2เราพึงประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลจนตลอดชีวิตนี่ก็ไม่ง่ายนะ3เราพึงพูดจาอ่อนหวานตลอดชีวิตนะพูดจาอ่อนหวานตลอดชีวิต4เราไม่พึงพูดวาจาส่อเสียดตลอดชีวิตไม่พูดวาจายุยงให้คนแตกกันนั่นเองตลอดชีวิต
5. เราพึงมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินอยู่คลองเรือนมีการบริจาคอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละควรแก่การขอยินดีในการแจกจ่ายทานตลอดชีวิต 6. เราพึงพูดคำสัตย์ตลอดชีวิต 7. เราไม่พึงโกรธตลอดชีวิตถ้าแม้ความโกรธพึงเกิดขึ้นแก่เราพึงกำจัดมันเสียโดยฉับพลันทีเดียวนี่ก็ไม่ง่ายนะดังนั้นคุณธรรมที่จะทำให้เราเป็นเท้าสักกะเนี่ยใครทำได้ก็เหมือนเป็นบันไดที่จะไต่ขึ้นไปสู่ความเป็นโสดาบันนะความเป็นเท้าสักกะเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะพ้นจากทุกขติทั้งหมดเพราะพระศาสดาเนี่ยเป็นเท้าสักกะมาถึง36 ครั้งก่อนจะมาตรัสรู้เนี่ยเป็นเท้าสักกะมา36 ครั้งนั่นแสดงว่าในระหว่าง36 ครั้งเนี่ยที่กว่าจะได้เป็นเทวดาหรือเป็นเทวดาที่เป็นเท้าสักกะเนี่ยก็นานมากอะนะเทวดามนุษย์เต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่อะนะระหว่างนั้นก็ต้องไปเกิดในคติอื่นอีกมากมายนะทุกคติต่างๆดังนั้นเท้าสักกะก็ยังไม่พ้นจากทุกขติแต่ก็จะมีเท้าสักกะนะบางคนที่สามารถจะเป็นโสดาบันได้นะเพราะตัวธรรมะนี้เหมาะกับมนุษย์และเทวดาซึ่งถือว่าเป็นภพที่เข้าใจธรรมะได้ง่ายนะสามารถรู้ได้นะมีศักยภาพในการรู้ธรรมะที่จะทำตนเองให้หลุดพ้นจากความแก่ความเจ็บและความตายได้พระองค์บอกภิกขุทั้งหลายเท้าสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในการก่อนเป็นมานพชื่อว่ามัคคะเพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าเท้ามัคควาเท้าสักกะนี่มีชื่อหลายชื่อนะ ได้ให้ทานมาก่อนเพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าเท้าปุรินนะปุรินทะได้ให้ทานโดยเคารพเพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าเท้าสักกะดังนั้นคำว่าสักกะเนี่ยได้มาจากเหตุปัจจัยคือการให้ทานโดยเคารพนะการให้ทานโดยเคารพให้ทานโดยเคารพโดยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตนไม่ให้ของที่เป็นเดนเห็นผลที่จะพึงมาถึงเราให้อย่างนี้เท้าสักกะมีความสามารถที่จะคิดเนื้อความได้ 1,000 เรื่องในคราวเดียวในครู่เดียวเพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าเท้าสหัสนัยพวกเราแก้ปัญหา 1,000 เรื่องได้ในคราวเดียวแป๊บเดียวไหมไม่ไหวนะไม่สามารถแต่เท้าสักกะสามารถนะสามารถที่จะแก้ปัญหาเทวดามาเลย 500-600 คนนี่นะแก้ปัญหาแป๊บเดียวแป๊บเสร็จนะมีนางอสุรกัญญานามว่าสุชาเป็นประชาบดีเพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าเท้าสุชัมบดีนะเสวยราชสมบัติอันเป็นอิสราธิปดีของเทวดาเหล่าดาวดึงส์เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าเทวานมินทะเพราะเป็นผู้สมาทานวัตตบท7ประการจึงได้ความเป็นเท้าสักกะทีนี้จะให้ดูในอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ
การมีปฏิปทาที่ให้ถึงความมีสักกายะขึ้นมาสักกายะหรือสักกายันตะความยึดถือว่าตัวตนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเพราะอะไรนะพระศาสดาตรัสบอกเอาไว้ปฏิปทาอันให้ถึงความตั้งขึ้นแห่งสักกายะพระองค์ใช้คำว่าสักกายะสมุทยคามินีปฏิปทาก็คือหนทางดำเนินไปหรือเครื่องดำเนินไปหรือข้อปฏิบัติเนี่ยที่ทำให้ยึดถือตัวตนเนี่ยมันเกิดขึ้นความยึดถือตัวตนพระองค์บอกว่านั่นคือการที่บุคคลเห็นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราอันเนี้ยคือปฏิปทาให้ถึงความเกิดขึ้นแห่งตัวตนนะตัวตนจะเกิดขึ้นในทางตรงข้ามปฏิปทาให้ถึงความดับสักกายะก็ตรงข้ามอันนี้เลยนะนั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราคือเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาก็จะเป็นตรงข้ามคือเป็นเนตังมะมะเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัสสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราอันนี้เป็นปฏิปทาดับซึ่งสักกายะเรียกว่าสักกายะนิโรธสักกายะนิโรธคามินีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความดับแห่งสักกายะตัวเนตังมะมะแต่นี้เนตังมะมะเนี่ยมันจะเกิดมาได้อย่างไรมันก็เกิดมาจากการเห็นอนัตตาการเห็นอนัตตาเราก็ถอยไปในพระสูตรนี้ว่าอะไรเป็นอนัตตาบ้างพระองค์ไล่ตั้งแต่รูปเป็นอนัตตารูปจักขุตาหูจมูกลิ้นกายและใจเป็นอนัตตาตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจเป็นอนัตตาทีนี้ความหมายของคำว่าอนัตตาเนี่ยบางทีก็งงกันว่าจะหมายความว่าอย่างไรจริงๆไม่มีอะไรที่จะงงหรือสับสนหรอกถ้าอ่านในพระสูตรก็ง่ายๆนะเพราะพระองค์จะเทียบกับคือบอกพระองค์ก็บอกตรงๆเลยว่าถ้าอาการอย่างเงี้ยเรียกเป็นอัตตาถ้าอาการอย่างเงี้ยเรียกเป็นอนัตตานะเราลองดูพระสูตรอย่างนี้พระองค์บอกว่าผู้ใดกล่าวอย่างนี้ว่าจักขุเป็นอัตตาคำของผู้นั้นไม่ควรจักขุย่อมปรากฏแม้ความเกิดเห็นนะแม้ความเสื่อมก็สิ่งใดแลปรากฏแม้ความเกิดแม้ความเสื่อมสิ่งนั้นต้องกล่าวได้อย่างนี้ว่าอัตตาของเราเกิดขึ้นและเสื่อมไปเพราะฉะนั้นคำของผู้ที่กล่าวว่าจักขุเป็นอัตตานั้นจึงไม่ควรด้วยประการฉะนี้จักขุจึงเป็นอนัตตานั่นคือพระองค์กำลังบอกว่าจักขุเนี่ยหรือรูปเนี่ยเป็นอนัตตานะใช่ไหมมันไม่ใช่เป็นอัตตามันเป็นอนัตตาเพราะอะไรเพราะว่าจักขุย่อมปรากฏแม้นั่นคือคุณสมบัติของอนัตตาต้องปรากฏแม้ความเกิดถูกต้องไหมอันที่สองย่อมปรากฏแม้ความเสื่อม
ก็สิ่งใดแลปรากฏแม้ความเกิดแม้ความเสื่อมสิ่งนั้นต้องกล่าวอย่างนี้ว่าอัตตาของเราเกิดขึ้นและเสื่อมไปเพราะฉะนั้นคำของผู้ที่กล่าวว่าจักขุเป็นอัตตาจึงไม่ควรคือใช้ไม่ได้พระองค์จึงบอกด้วยประการชนิดจักขุจึงเป็นอนัตตาดังนั้นอนัตตาจักขุของเราเนี่ยเกิดปรากฏไหมเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏไหมเสื่อมปรากฏเห็นนะแล้วจักขุของเราแตกสลายได้ไหมจักขุมีใครจักขุของใครเที่ยงไหมไม่เที่ยงแตกสลายได้นะดังนั้นพระองค์บัญญัติเลยจักขุเป็นอนัตตาพระองค์ทรงบัญญัติสิ่งที่เป็นอนัตตาไว้แล้วว่าอะไรเป็นอนัตตาบ้างนั้นเราไปดูคำแปลของมหาจุฬาหัวข้อ818พระองค์บอกเลยว่าจักขุเป็นอนัตตาแล้วก็รูปเป็นอนัตตาถ้าจักขุเป็นอนัตตาติดกับจักขุคืออะไรหูจมูกลิ้นกายนี่ส่วนของรูปมี5อายตนะเป็นอนัตตาหมดเลยและพระองค์ก็รวมไปถึงใจเป็นอนัตตาดังนั้นสิ่งที่เป็นอนัตตาพระองค์บอกเลยว่าจักขุย่อมปรากฏแม้ความเกิดย่อมปรากฏแม้ความเสื่อมหูจมูกลิ้นกายปรากฏแม้ความเกิดไหมด้วยปรากฏแม้ความเสื่อมไหมด้วยดังนั้นสิ่งที่ปรากฏแม้ความเกิดปรากฏแม้ความเสื่อมพระองค์เรียกมันว่าเป็นอนัตตาและสิ่งใดที่เกิดและสิ่งใดที่เสื่อมสิ่งนั้นมีความดับไหมมีสิ่งนั้นต้องมีความดับนั่นคือสิ่งนั้นมีการเกิดเสื่อมและมีการดับไปอนัตตาจึงเป็นคุณสมบัติของสิ่งที่มีการเกิดปรากฏเสื่อมแล้วก็ดับไปเป็นสัจจะความจริงที่โสดาบันก็จะทราบโสดาบันก็จะต้องรู้อะไรเพราะการได้ดวงตาเห็นธรรมคือเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดาเห็นไหมนี่คือสิ่งที่โสดาบันจะทราบนั่นคือโสดาบันเข้าใจความเป็นอนัตตานั่นเองว่าอนัตตาเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏมีการแตกสลายปรากฏสิ่งที่เกิดไม่ดับไม่มีไม่แตกสลายไม่มีในโลกสิ่งที่เสื่อมไม่ดับไม่แตกสลายไม่มีในโลกที่อยู่ในพระสูตรที่พระเจ้าบอกว่าสิ่งใดที่บัณฑิตกล่าวว่าไม่มีเราก็กล่าวว่าไม่มีรูปที่ไม่แตกสลายไม่มีในโลกถูกต้องไหมไม่มีรูปใดไม่แตกสลายในโลกดังนั้นสิ่งเนี้ยที่มีคุณสมบัติคือเกิดเสื่อมแตกสลายเนี่ยพระองค์เรียกมันว่าเป็นอนัตตาคุณสมบัติของสิ่งที่เป็นอนัตตาตอบอยู่ในพระสูตรแล้วมีอยู่แล้วชัดเจนว่าสิ่งที่เป็นอนัตตาได้นั้นเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไรดังนั้นถ้ารู้สึกว่าเอตังมะมะเอโสมัสมิเอโสเมตตาเนี่ยไม่ใช่ละเพราะว่ามันจะหลงว่าเป็นของเราเป็นตัวตนเที่ยงแท้ถาวรเนี่ยแต่คนเห็นอย่างเงี้ยจะเห็นสัจจะความจริงว่ารูปเนี่ยไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาสังขารวิญญาณหรือเห็นตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงของฉบับนี้ก็แปลว่ารูปเป็นอนัตตาเหมือนกัน
อีกฉบับหนึ่งก็แปลเหมือนกันว่าจักขุจึงเป็นอนัตตารูปจึงเป็นอนัตตาแล้วก็เอาไปเทียบกับตัวรากกิ่งไม้ใบไม้เวลาเราเห็นคนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาเนี่ยจนมันเสื่อมสลายหายไปเนี่ยเราผู้สังเกตยังอยู่แต่กิ่งไม้นั้นหมดไปแล้วหายไปแล้วนะกิ่งไม้หมดไปแล้วดังนั้นเวลากิ่งไม้หายไปเนี่ยเรารู้ว่ากิ่งไม้มันหายไปนั่นคือขณะที่กำลังมีสองสิ่งผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตเนี่ยสิ่งหนึ่งหายไปแต่ผู้สังเกตยังอยู่ไม่ได้หายไปตามสิ่งนั้นไม่ได้หายไปด้วยดังนั้นผู้สังเกตนี่แหละจะเป็นผู้ที่เห็นด้วยปัญญาโดยชอบตามเป็นจริงอย่างนี้ว่ากิ่งไม้หรือรูปนั้นเป็นอนัตตาตัวรูปเองมันพิจารณาอะไรไม่ได้หรอกมันมองตัวมันเองไม่ได้ว่ามันเป็นอนัตตาแต่ผู้ที่มองก็คือสัตตานังนั่นเองที่เข้าไปหลงยึดสิ่งนั้นและพอเห็นสิ่งนั้นแตกสลายเป็นอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาขึ้นมาสิ่งนั้นมองสภาพธรรมต่างๆอยู่เห็นถึงความไม่เที่ยงเห็นถึงความแตกสลายดังนั้นบางทีถ้าไม่มีการแตกสลายให้เห็นเนี่ยหรือการแตกสลายนั้นสังเกตยากนะอันนี้แหละที่จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือเราดูแรกๆเนี่ยเราจะเห็นว่าภูเขาก็ไม่น่าแตกสลายหรือดวงดาวหรือสิ่งบางสิ่งที่เราเห็นความเสื่อมมันยากอ่ะดังนั้นแม้แต่พรหมเองก็ยังมองบางสิ่งบางอย่างที่มีการแตกสลายว่าไม่แตกสลายมองผิดก็มีแม้แต่พรหมมองผิดก็ยังมีเลยนะว่ายังไงนะผู้นั้นจะเป็นวิญญาณได้อย่างไรเพราะผู้นั้นเป็นผู้เห็นวิญญาณอีกทีหนึ่งไงเราดูไม่ครบไงบางทีเราดูแต่รูปเราดูแต่เวทนาดูแต่วิญญาณเวลาเราดูสิ่งพวกเนี้ยเราก็นึกว่าเราใช้วิญญาณดูแต่วิญญาณก็ไม่รู้เรื่องอะไรชื่อมันเป็นผู้รู้แจ้งแต่ความรู้แจ้งของมันไม่ใช่ชีวิตเนี่ยมันเหมือนแสงสว่างที่พระเจ้าทรงเปรียบเทียบไว้ถึงบอกไงว่าผู้ที่รู้จริงๆเนี่ยก็คือสัตตานังนั่นเองดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยเปรียบกุมารกุมารีกับเรือนน้อยๆเห็นไหมมันจะชัดเจนให้เห็นถึงความที่อสังคตาธาตุเนี่ยมันเหมือนชีวิตน่ะแล้วขันธ์ห้าเนี่ยมันก็คือดินคือเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเพราะเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินพระองค์เปรียบเหมือนขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีอะไรรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณเห็นนะวิญญาณเหมือนชีวิตเลยแต่ไม่ใช่ชีวิตมันคือเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเนี่ยนี่ดูพระสูตรสูงเนี่ยพระสูตรที่ขั้นละเอียดที่เปรียบเทียบสองระบบดังนั้นเวลาถ้าเราเห็นพระสูตรที่เปรียบเทียบระบบเดียวอยู่ในระบบเดียวเนี่ยเราจะมองไม่ออกเราจะมองวิญญาณเป็นชีวิตไปหมดแต่พอมาเป็นพระสูตรที่เปรียบเทียบสองระบบนะระบบเกิดกับระบบไม่เกิดปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มเห็นชัดนะอันหนึ่งเป็นชีวิตอันหนึ่งไม่ใช่ชีวิตนะกุมารกุมารีกับเรือนน้อยๆนะดังนั้นกุมารกุมารีก็เป็นอสังคตาธาตุเรือนน้อยๆก็เป็นสังคตาธาตุเรือนน้อยๆมีอะไรที่ทำด้วยดิน
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นนะเธอจงเรี่ยรายกระจัดกระจายให้ถูกวิธีเนี่ยเรี่ยรายกระจัดกระจายซึ่งขันธ์ห้าตัวเนี่ยกุมารกุมารีเรี่ยรายกระจัดกระจายเรือนน้อยๆนะด้วยมือและเท้าเอามือและเท้าเนี่ยปัดเรือนน้อยๆเรือนน้อยๆคืออะไรขันธ์ห้ากุมารกุมารีทำลายเรือนน้อยๆคือทำลายขันธ์ห้าเธอจงเอานะกุมารกุมารีเนี่ยเอามือและเท้าเรี่ยรายกระจัดกระจายเรือนน้อยๆนะและพระองค์ก็บอกว่าเธอจงเรี่ยรายกระจัดกระจายขันธ์ห้าให้ถูกวิธีนี่การเรี่ยรายกระจัดกระจายขันธ์ห้าให้ถูกวิธีคืออะไรคือการไม่ได้ไปทำลายขันธ์ห้าแต่ไปทำลายความพอใจในขันธ์ทั้งห้านะทำลายความพอใจอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญเพราะอะไรเพราะไม่งั้นมันจะเข้าไปสู่อัตตกิลมัฏฐานุโยโคการทรมานตนให้ลำบากถึงว่าเราทำลายกิเลสผิดตัวไงไปทำลายผิดตัวไปทำลายขันธ์ห้าบางคนก็ว่าฆ่าตัวตายซะอย่างเงี้ยหรือมาทรมานกายให้มากก็ไปทำลายผิดตัวอีกแต่ไม่ทำลายฉันทะความพอใจในขันธ์ทั้งห้านี่ไงดังนั้นพระศาสดาจึงบอกว่าทำลายให้ถูกวิธีนะจงเรี่ยรายกระจัดกระจายขันธ์ห้าให้ถูกวิธีแล้วก็โยงมาถึงตัณหาเพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาตัณหขยะตัณหขยาคือนิพพานคือความดับเย็นซึ่งก็ไปดูพระสูตรอยู่ในพระสูตรนี้พระสูตรเดียวกันเนี่ยที่กุมารกุมารีมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในเรือนน้อยๆใช่ไหมถูกผูกด้วยเครื่องผูกคือความพอใจนะแต่นั้นพระองค์ให้ทำลายความพอใจไม่ต้องไปทำลายรูปนะไม่ต้องไปทำลายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ทำลายความพอใจในรูปความพอใจในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณฟังเหมือนทำลายรูปนั่นแหละแต่พูดสั้นไปหน่อยต้องพูดให้เต็มก็คือทำลายความพอใจในรูปแต่บางทีเราก็พูดกันสั้นๆว่าทำลายรูปซะทำลายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพอสั้นไปมันก็เลยลืมประโยคเต็มว่าต้องทำลายความพอใจและการดับเย็นก็คือดับเย็นความพอใจนั่นเองรูปก็ไปดับเย็นอะไรมันไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันก็พังไปของมันก็ต้องดับเย็นความพอใจในรูปในรูปมันก็มีสองอันอีกรูปภายนอกรูปภายในภูเขาแม่น้ำลำธารทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ภายนอกหมดเลยพอรูปภายในก็มาร่างกายละในร่างกายก็มีในมีนอกอีกถ้ากายในกายก็เป็นอะไรน้ำเลือดน้ำเหลืองกระดูกใช่ไหมภายนอกก็ผมขนเล็บฟันหนังนี่ที่เห็นในภายนอกดังนั้นภายนอกภายในก็อยู่ที่การเปรียบอีกว่าเราจะเปรียบกับอะไรถ้าเปรียบทั้งก้อนก็ภายนอกก็เป็นพวกรูปเสียงกลิ่นรสภายนอกไปนะภูเขาแม่น้ำลำธารทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองต่างๆอันนี้ของภายนอกแล้วอีกอันที่พระองค์บอกว่าอย่างการฆ่าสัตว์ก็เป็นสังโยชน์การลักทรัพย์เป็นสังโยชน์ศีลห้าเนี่ยตัวศีลห้าเป็นสังโยชน์ด้วยอันนี้แบบเท่ากับมาลงในเรื่องของศีลก็เป็นตั้งแต่หยาบมาเลยของหยาบก็เป็นสังโยชน์แล้วก็ไล่มาถึงความพอใจเป็นสังโยชน์ตอนนี้พอมันยึดติดเข้าไปลึกแล้วเนี่ยจะไปพูดความพอใจมันดูไม่ออกละดังนั้นเวลาพูดกับปุถุชนก็ต้องพูดว่าแก้วแหวนเงินทอง
นะบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรเนี่ยเป็นสังโยชน์นะเป็นเครื่องผูกนะที่ผูกไว้หย่อนแต่แก้ได้ยากเครื่องผูกที่ทำด้วยเหล็กด้วยไม้เนี่ยไม่ใช่เครื่องผูกที่แน่นหนามั่นคงหรอกอันนั้นยังไม่แน่นหนายังไม่มั่นคงแต่เครื่องผูกอันเนี้ยหนาแน่นมั่นคงเห็นไหมถ้าเราเอาพระสูตรนะตื้นๆกับพระสูตรลึกๆเนี่ยมานะมันเหมือนจะขัดกันแต่จริงๆไม่ขัดหรอกเพราะว่าเวลาพระสูตรตื้นๆเนี่ยนะสอนกับปุถุชนเนี่ยต้องดูว่าเหตุปัจจัยของปุถุชนเขาคิดว่ากายนี้เป็นของเขาดังนั้นเวลาบอกเรื่องของกรรมก็จะมีว่านะกรรมของเรานะมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยแต่พอลึกเข้าไปเรื่อยๆแล้วกรรมคืออะไรที่ตั้งวิญญาณสี่ที่ตั้งวิญญาณสี่คือรูปเวทนาสัญญาสังขารรูปเป็นของเราไหมไม่ใช่อ้าวตกลงแล้วกรรมเป็นของเราหรือไม่ใช่ของเรากันนะ ใช่ไหมเนี่ยพอเข้ามาสู่ธรรมะชั้นลึกแล้วว่ากรรมก็ไม่ใช่ของเราเพราะเราเริ่มรู้แล้วว่ากรรมจริงๆคืออะไรแต่แรกๆเนี่ยกรรมเป็นของเราเพราะว่าเรายึดถือรูปเป็นตนยึดถือรูปเป็นตนตนเป็นรูปรูปมีในตนตนมีในรูปความยึดถือนี้หนาแน่นนะจนยังไม่อาจพูดอย่างอื่นได้ดังนั้นภายใต้ความหนาแน่นว่ารูปเป็นตนเนี่ยของตนจึงเป็นสังโยชน์ของผู้มีตนนะเป็นรูปเป็นตนจนกว่าเขาจะแกะตรงนี้ได้พอแกะตรงนี้ได้ใช่ไหมแล้วเขามาเห็นว่าตัวของเขาก็ไม่ใช่ตนนั่นแหละจะเริ่มมาเห็นสังโยชน์ตัวจริงคือความพอใจในรูปว่าเป็นตนนั่นแหละเป็นสังโยชน์เป็นเครื่องผูกที่แท้จริงเนี่ยมันซ้อนกันอยู่อย่างเนี้ยดังนั้นพระธรรมเนี่ยของพระศาสดาเราก็จะต้องปูพื้นฐานให้แน่นตั้งแต่แรกไปเลยถ้าพื้นฐานตอนแรกไม่แน่นเนี่ยมันจะไปไขว้กันตอนปลายแล้วจะงงดังนั้นก็จะมีความสับสนเกิดขึ้นได้ถ้าพื้นฐานเราไม่แน่นเราก็จะนึกว่าคำของพระเจ้านั้นขัดแย้งกันจริงๆไม่ขัดแย้งนะแต่พระองค์สอนภายใต้ที่บุคคลที่ยึดถือกำลังยึดถือเต็มเหนียวเลยต้องแบบนี้ดังนั้นตัวศีลห้าทุกข้อเป็นสังโยชน์หมดนะตัวแก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดาบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรพวกนี้เป็นสังโยชน์หมดเป็นเครื่องผูกแต่พอสูงขึ้นมาปุ๊บเริ่มรู้จักรูปรู้จักแยกแยะรู้จักเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็เริ่มพูดได้แล้วว่าผู้ที่พอใจในขันธ์ห้านั่นแหละเนี่ยผู้พอใจในขันธ์ห้านั่นแหละคือผู้ที่กำลังยึดติดแล้วก็แยกความยึดติดกับสิ่งที่ตั้งของความยึดติดแล้วก็ผู้ยึดติดนะจึงแยกอุปทานกับสิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทานสิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทานคือขันธ์ห้าอุปทานหมายถึงฉันทราคะแล้วก็ผู้ที่มีฉันทราคะก็คือกุมารกุมารีเห็นนะมีตัวละครขึ้นมานะที่ตั้งของความยึดติดและผู้ที่มีความยึดติดความยึดติดคือฉันทราคะสิ่งนั้นเป็นที่ตั้งของความยึดติดคือขันธ์ห้าส่วนผู้ที่มีความยึดติดคือสัตตานัง
กุมารกุมารีนะก็เปรียบด้วยอุปมาง่ายๆคือกุมารกุมารีเล่นเรือนน้อยๆ2 อันถูกผูกกันด้วยสังโยชน์คือความพอใจความพอใจแตกออกไป4ฉันทะราคะนันทิตัณหาเป็นตัวผูก2 อันให้ไปด้วยกันดังนั้นถ้าเรือนพังเด็กร้องไห้พอเรือนมันดีสวยงามเด็กดีใจเขาก็จะดีใจเสียใจไปตามขันธ์ 5ใช่ไหมแล้วพอมีอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพอขันธ์ 5แตกทำลายกุมารกุมารีก็เหมือนกับจะแตกทำลายไปด้วยเราเลี้ยงสุนัขสักตัวแมวสักตัวเนี่ยโอ้เวลามันโดนรถทับนะหัวใจสลายนะดังนั้นใครเคยเลี้ยงก็อาจจะเคยมีประสบการณ์นะที่บ้านมีรถอย่างเงี้ยแล้วมันก็ชอบไปนอนนะตรงลูกล้อนะถอยมาเปละเลยนะเละเลยคาลูกล้อโอ้โหรักมันมากนะลูกแมวตายลูกหมาตายนะเสียใจร้องไห้กันนะเนี่ยเพราะเราผูกพันองค์ก็เลยยกตัวอย่างแบบเนี้ยกับคามินิซึ่งคามินิก็จะถามว่าเอ๊ะทุกข์มันเกิดขึ้นยังไงเนี่ยพระศาสดาก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้ายกอดีตอนาคตมาเนี่ยเธอก็ยังจะมีความสงสัยนะเรายกกันเป็นปัจจุบันดีกว่านะก็ยกถึงตัวอย่างชาวบ้านในเมืองหนึ่งเนี่ยถูกจองจำถูกจำขังถูกทำให้เสื่อมเสียถูกติเตียนแล้วเธอเสียใจทุกข์ใจมีไหมบอกมีเพราะอะไรเพราะข้าพระองค์มีความพอใจในบุคคลนั้นและคนในเมืองอุรุเวลกัปปะเนี่ยที่ถูกฆ่าจองจำถูกทำให้เสื่อมเสียแล้วเธอไม่เสียใจมีไหมก็มีเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้มีความพอใจในบุคคลนั้นใช่ไหมนั่นแหละดังนั้นคนในกรุงเทพมากมายตายทุกวันไม่เห็นโยมไปงานศพก็สักคนหนึ่งนะแต่พอคนที่ตายนั้นนามสกุลเดียวกับเรานะเป็นพ่อเราแม่เราเป็นญาติเรากระเทือนไหมกระเทือนเลยนะนี่ขนาดคนใกล้ชิดนะแล้วพอแขนเราหายไปขาเราหายไปโอ้นี่ของเรานะคนที่พิการก็จะมีความทุกข์มากเพราะยึดถือแต่คนที่พิการไม่ทุกข์ก็มีถ้าเขาไม่ยึดถือเขามองเป็นนะด้วยปัญญาอย่างเงี้ยดังนั้นนี่ก็คือเรื่องลักษณะของความยึดติดอุปาทานนะดังนั้นอุปาทานกับฉันทราคะเนี่ยก็คือตัวเดียวกันอุปาทานก็คือฉันทราคะสังโยชน์ก็คือฉันทราคะฉันทราคะแยกเป็นฉันทะกับราคะพอใจอย่างยิ่ง2 อันพอใจอย่างยิ่งหรือราคะเป็นส่วนละเอียดก็มี2 ตัวเลยหรือรวมเรียกตัวเดียวก็ได้พระศาสดาก็เลยบอกคำนี้ว่าทุกใดๆในโลกเนี่ยทุกทั้งหมดนั้นมีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุแห่งความทุกข์แต่ก่อนก็จะมองสงสัยว่าราคะโทสะโมหะบอกสิ้นราคะโทสะโมหะคืออมตะเคยมองว่ามันเกี่ยวกันยังไงว่าสิ้นความโลภโกรธหลงแล้วมันได้อมตะนะแต่ก่อนก็จะมองสิ้นความโลภโกรธหลงก็เป็นคนดีไงก็ไม่มีความโกรธไม่มีความโลภเป็นคนดีแล้วมันเกี่ยวอะไรกับไม่ตาย
โยงไม่ออกไงทีนี้พอเราเข้าใจในตัวนี้ว่าการมีราคะการมีโทสะหรือมีความโลภแล้วหรือมีความโกรธเนี่ยมันเป็นตัวนำพาให้วิญญาณเนี่ยไปถีตังในอารมณ์นั้นเนี่ยถ้าเข้าใจตรงนี้จะเข้าใจว่าอ๋อทำไมสิ้นราคะโทสะโมหะจึงเป็นอมตะเพราะมันจะไม่มีตัณหาคือความอยากนำพาเราไปสู่ธาตุอันเป็นที่ตั้งของราคะหรือธาตุอันเป็นที่ตั้งของโทสะมันจะไม่มีไงไม่มีเครื่องนำไปสู่ภพนั่นเองไม่มีเครื่องนำไปสู่อารมณ์เพราะว่าอารมณ์ราคะโทสะโมหะหมดพอหมดปุ๊บเนี่ยตัวที่จะนำพาจิตมโนวิญญาณไปก็ไม่มีหรือแม้แต่ตัวที่จะไปพอใจจิตมโนวิญญาณก็ยังไม่มีนะมันก็เลยไม่มีภพใหม่ไม่มีชาติใหม่การสิ้นราคะโทสะโมหะจึงคืออมตะโยงกันยากเหมือนกันนะเนี่ยดังนั้นแรกๆก็จะมันยังไงเนาะมันเกี่ยวอะไรกันเราจะมองแค่ว่าคนสิ้นราคะโทสะโมหะคืออรหันต์คือคนดีไงโอเคเขาก็คนดีแต่มันเกี่ยวอะไรกับความไม่ตายอย่างเงี้ยนะลองค่อยๆโยงไปการนี้อันนี้ต้องใช้ปัญญาแบบใคร่ควรโดยเอาพระสูตรมาใคร่ควรเชื่อมโยงกันแล้วเราก็จะเข้าใจนะดังนั้นสิ่งที่เป็นอนัตตาเนี่ยคือสังคตาธาตุเมื่อสังคตาธาตุสังคตธาตุสังคตธรรมเป็นอนัตตาอสังคตาธาตุเป็นอนัตตาได้ไหมไม่ได้เพราะคุณสมบัติมันตรงกันข้ามนะดังนั้นสังคตาธาตุเนี่ยนะเป็นอนัตตาได้เท่านั้นเพราะว่าปรากฏแม้ความเกิดปรากฏแม้ความเสื่อมสิ่งที่มีการปรากฏแม้ความเกิดปรากฏแม้ความเสื่อมนั่นแหละพระองค์เรียกมันว่าเป็นอนัตตาใช้พระสูตรเดียวก็สามารถทำความเข้าใจได้แล้วนะทีนี้ก็ไปเชื่อมต่อไปว่าอสังคตาธาตุนั้นอธิวจนะคำที่ใช้แทนอสังคตาธาตุนั้นมีอะไรได้บ้างก็มีอมตังวิญญาณังอนิทัสสนังตถายตานังสารณะทีปะตัณหัคขยะตัณหัคขยานิพพานังนิพพานังนิพพานะธาตุยาอนุตตรังชื่อแทนนิพพานเนี่ยมีเยอะมากเลยก็ได้รวบรวมไว้ในผังอะไรภพภูมิประมาณ30กว่าชื่อดังนั้นตัวอสังคตาธาตุก็จะไม่เกี่ยวกับเรื่องของอนัตตาเพราะอนัตตานั้นเป็นธรรมที่เกิดมาจากเหตุคือความดับความดับเกิดมาจากเหตุคือความเสื่อมความเสื่อมเกิดมาจากเหตุคือความเกิดความเกิดเกิดมาจากเหตุคือภพภพเกิดมาจากเหตุคืออุปาทานอุปาทานเกิดมาจากเหตุคือตัณหาตัณหาเกิดมาจากเหตุคือเวทนาเวทนาเกิดมาจากเหตุคือผัสสะผัสสะมาจากเหตุคือสลายตนะสลายตนะมาจากเหตุคือนามรูปนามรูปมาจากเหตุคือวิญญาณวิญญาณมาจากเหตุคือสังขารสังขารมาจากเหตุคืออวิชชาก็ไปเข้าระบบของปฏิจจสมุปบาโทถูกต้องไหมว่าอาศัยกันเกิดขึ้นอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นและธรรมที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นก็มีแต่สังคตาธาตุนั่นเองที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น
ปฏิจจสมุปบาทโธก็เป็นการอธิบายสังคตาธาตุอธิบายธรรมที่มีการเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏมีความดับปรากฏนะนิโรธสมุทัยกับนิโรธอริยสัจสี่นั่นเองอริยสัจสี่จึงเป็นสัจจะความจริงของสังคตาธาตุหรือเป็นความจริงของปลอมนั่นเองเป็นความจริงของสิ่งที่ไม่ใช่เราเท่ากับวันนี้ทุกวันนี้เรามาเรียนมาศึกษาสัจจะความจริงของปลอมซึ่งเรากำลังเห็นว่ามันคือเราและเราต้องเห็นตามความเป็นจริงว่ามันไม่ใช่ของเราอันนี้ความจริงที่เราจะต้องเห็นว่ามันไม่ใช่ของเราดังนั้นเลยกลายเป็นว่าเรามาศึกษาของปลอมแต่ของปลอมนั้นต้องศึกษาภายใต้คำจริงเท่านั้นเพราะจะมีคนผู้เดียวที่รู้และบัญญัติหรือภาสิตาออกมาได้ถึงความจริงของปลอมว่าของปลอมเนี่ยมันมีความจริงอย่างไรก็คือพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะบัญญัติซึ่งความจริงนี้ได้ก็เลยเรียกว่าเป็นความจริงอันประเสริฐนั่นเองรู้ของปลอมจริงๆแล้วประเสริฐเพราะว่าจะปล่อยวางของปลอมนะเพราะทีแรกบางทีเราจะคิดว่าเราเรียนรู้เพื่อไปนิพพานหรือมองเป็นอริยสัจสี่คือนิพพานไปเลยนะรู้อริยสัจสี่เนี่ยได้นิพพานนะแต่ตัวอริยสัจสี่เนี่ยมันคือสัจจะความจริงของปลอมนั่นเองเรียนรู้ของปลอมไปเพื่ออะไรเพื่อให้เบื่อให้มีนิพพิทาเบื่อไม่ใช่ไปเกลียดอีกถ้าเกลียดก็ไม่ใช่เนาะเกลียดก็ไม่ใช่ต้องเบื่อคือเห็นความจริงของมันและความจริงที่เห็นเนี่ยความจริงที่เห็นก็ไม่ใช่ความจริงที่เราเห็นแล้วเราไปเกลียดมันนะเหมือนกับพิจารณาอสุภะเนี่ยเราเห็นอสุภะแล้วไม่ใช่ไปเกลียดมันแต่เห็นอสุภะเพื่ออะไรเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นอนัตตานะว่ามันมีแตกทำลายได้นะมันไม่ได้คงความสวยงามไปถาวรอย่างนั้นมันมีความเสื่อมนะแล้วแตกทำลายเมื่อแตกทำลายแล้วต้องมีปัญญาขึ้นไปว่ามันเป็นอนัตตาพอเป็นอนัตตาต้องมีปัญญาขึ้นไปอีกว่าสิ่งที่เป็นอนัตตาเนี่ยสิ่งที่มันแตกทำลายไปแล้วมันหายไปตัวตนมันมีชั่วคราวเนี่ยเราที่เห็นมันพังไปเนี่ยเราไม่ได้พังไปตามมันต้องมีปัญญาตรงนี้ขึ้นมาอีกว่าแยกผู้ที่เห็นเนี่ยผู้สังเกตกับสิ่งที่เห็นสิ่งที่ถูกสังเกตออกจากกันนี่คือความลึกของปัญญาไงและนี่เป็นความลึกของปัญญาอันเป็นอริยะอย่างที่บอกอะกระดาษพอกระดาษขาดมันเสื่อมขาดเพราะอะไรอย่าไปมองตื้นๆว่าเพราะอาจารย์ฉีกมันหรือเพราะกระดาษมันบางนะมันเลยขาดถ้าเหนียวไม่ขาดไม่ใช่ต้องมองให้ลึกถึงว่าก็เพราะมันมีกระดาษมาไงนี่มองไปถึงเกิดปรากฏนี่เป็นการมองที่ลึกแบบอริยบุคคลปุถุชนจะมองไม่ลึกอย่างนี้จะมองแค่ตื้นๆดังนั้นเหตุปัจจัยก่อนที่จะมองไปถึงว่าเพราะมันมีกระดาษเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็มีเยอะแยะเช่นกระดาษมันบางมีคนมาฉีกถูกน้ำถูกไฟเผาถูกนั่นโน่นนี่คือเหตุผลของปุถุชนเยอะแยะเลยที่เขาจะบอกเราใช่ไหมแต่ไม่ใช่พระเจ้ามองไปลึกเลยก็มีตัวคุณขึ้นมาไงก็เลยมีตัวนี้เสื่อมมีตัวนี้แตกทำลายนะอันนี้คือวิธีมองแบบอริยะ
เนี่ยลักษณะของธรรมะชั้นลึกก็คือมองให้ลึกเนี่ยเรื่องอนัตตาก็เป็นสิ่งที่สำคัญโดยพระสูตรเนี่ยสามารถได้คำตอบง่ายๆไม่ยากเลยพระสูตรนี้จะอยู่ในพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่14เล่มที่14หัวข้อที่818สามารถไปหาอ่านได้แล้วก็ทุกสำนักก็จะแปลเป็นอันเดียวกันหมดทั้งฉบับหลวงฉบับมหาจุฬาฉบับเฉลิมพระเกียรติดังที่ขึ้นเป็นตัวอย่างให้ดูรูปเป็นอนัตตาพอรูปเป็นอนัตตาปุ๊บเนี่ยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตามมาหมดเลยนั่นคือขันธ์ห้าและเมื่อคือขันธ์ห้าก็คือสังคตาธาตุนั่นเองและพอพูดสังคตาธาตุก็เปรียบเทียบกับอย่างได้อย่างเดียวคืออสังคตาธาตุคู่เปรียบเขามี2อันแค่นั้นนะมี1กับ2จบแล้วนะมี2อันง่ายๆอันนึงเกิดปรากฏอันนึงเกิดไม่ปรากฏเป็นสิ่งที่มีทั้งคู่อัตถิชาตัสสะภูตัสสะกัตตัสสะสังคตัสสะมีอยู่นะสิ่งที่ได้เกิดได้เป็นได้ถูกอะไรทำได้ถูกอะไรปรุงมีอยู่อัตถิอีกเหมือนกันออ่างต่อเต่าจุดถอถุงสระอีอัตถิมีอยู่นะอชาตังอภูตังอกาตังอสังคตังสิ่งที่ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงมีอยู่อีกเหมือนกันนี่มีทั้งคู่ความมีของฝั่งนี้คือเกิดปรากฏความมีของฝั่งนี้คือเกิดไม่ปรากฏหรือไม่ปรากฏมีการเกิดณอุปาโทปัญญายติก็มีไม่กี่ชิ้นของไม่กี่ชิ้นง่ายๆใครควรไปดีๆนะแค่นั้นเองเนาะฝากข้อธรรมไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้นะก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ